วัสดีค่ะวันนี้เป็นคลิปวิดีโอคลิปแรกนะคะก็จะมาลองทำปลาต้องโกะให้ทุกคนได้กินกันนะคะเพราะว่ามีคนถามกันมาว่าปลาต้องโกะทำยังไงทำไมมันดูกรอบดูสวยดูสีทองออกมาน่ากินจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าทำเป็นคลิปดีกว่าทุกคนก็จะได้ทำไปด้วยกันแล้วก็อิ่มอร่อยไปด้วยกันนะคะอันนี้มาดูส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งสาลีค่ะแป้งสาลีนี้ใช้ยี่ห้อแป้งบัวแดงนะคะที่เราเรียกกันแล้วก็จะมีเบกกิ้งโซดานะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความกรอบนะคะก็จะมีผงฟูเนี่ยก็ไปหาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะก็แบรนด์อะไรก็ได้ค่ะแล้วก็มีแอมโมเนียตัวนี้เนี่ยถ้าใครไม่ชอบก็จะไม่ใส่หรือใส่น้อยลงก็ได้นะแต่ว่าตัวนี้มันจะช่วยทำให้ข้างในมันเป็นแบบความนุ่มฟูอยู่ข้างในตัวปลาต้องโกะอะค่ะแล้วก็จะมียีสต์อันนี้ใส่กล่องมายีสต์เนี่ยหลังจากเราเปิดแล้วเนี่ยเราจะต้องเก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้ที่อุณหภูมิปกติเนี่ยยีสต์มันจะทำงานนะแล้วพอเวลาที่เราเอามาใช้เนี่ยประสิทธิภาพของมันก็จะน้อยลงนะคะแล้วก็จะมีเกลือค่ะอันนี้ใส่กระปุกไว้ก็น้ำตาลที่เมืองไทยเขาจะใช้น้ำตาลเป็นเม็ดๆอ่ะไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะแต่ว่าที่เนี่ยมันหาไม่ได้แล้วก็จะใช้น้ำตาลทรายก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้สีของตัวปลาท่องโกะเนี่ยเข้มเกินไปเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะเราก็มาใช้ตัวนี้นะคะเป็นน้ำตาลจากหญ้าหวานนะคะจะทำให้สีออกเป็นสีทองก็จะดูสวยงามแล้วก็จะมีน้ำนะคะแล้วก็น้ำมันค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ส่วนผสมแรกกันนะคะอันนี้ก็จะใช้แป้งสาลีนะคะอันนี้เทใส่กระปุกมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาตวงกันนะคะใช้แป้งสาลีที่250 กรัมนะคะใส่ไปเลยโอเค250 กรัมแหละนี่นะคะก็จะอยู่อย่างนี้เราก็จะพักเอาไว้ก่อนนะคะส่วนผสมถัดไปนะคะก็จะเป็นส่วนผสมต่างๆเหล่านี้นะคะก็นี่จะเริ่มต้นด้วยน้ำตาลนะคะน้ำตาลตัวนี้ใช้อยู่ที่3 ช้อนชานะคะ1 2 3อีกนิดนึงเมื่อกี้ใส่ไปเต็มช้อนค่ะ3 ช้อนชาแล้วก็ต่อไปนะคะใส่แอมโมเนียนะคะ1/2 ช้อนชาค่ะจริงๆมันต้องปาดที่ช้อนเนาะแต่ว่าก็อันนี้กลางๆนะคะ1/2 ช้อนชาแอมโมเนียแล้วก็อันนี้นะคะเบกกิ้งโซดาค่ะใช้ที่เป็นเกรดที่สำหรับไว้ทำเบกกิ้งพวกทำขนมเนาะอันนี้ใช้อยู่ที่1/4นะคะตัวเบกกิ้งโซดามันจะช่วยเรื่องความกรอบนะคะแล้วก็จะทำให้ปลาท่องโกะกรอบได้นานขึ้นต่อไปก็จะเป็นยีสต์ค่ะใช้1/4แล้วก็อันนี้เบกกิ้งพาวเดอร์หรือผงฟู1/2 ช้อนชาค่ะต่อไปก็จะเป็นเกลือค่ะเกลือใช้1 ช้อนชาใส่ไปเลยจากนั้นนะคะก็จะเป็นน้ำค่ะ1 ถ้วยใส่ไปเลยเราจะคนส่วนผสมอันนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะจะทำให้ส่วนผสมพวกที่เป็นน้ำตาลเกลือให้ละลายให้เข้ากันดีนะคะคนไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าอย่าคนนานแล้วก็ห้ามคนแรงนะคะเพราะว่าเราจะต้องทนุถนอมยีสต์เอาไว้ค่ะ
ยีสต์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งที่เราจะต้องดูแลมันเป็นพิเศษสำหรับการทำปลาท่องโกะนะคะสุดท้ายหลังจากที่เราใส่ผสมทุกอย่างไปแล้วเนี่ยให้เราใส่น้ำมันพืชนะคะลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะโอเคค่ะหลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอาเทใส่ลงไปในส่วนของแป้งนะคะเวลาเราผสมเนี่ยอยากให้ดูแบบนี้นะคะเราแค่คนไปเบาๆอย่างนี้นะคะแค่เอาตัวไม้พายเนี่ยนะคะปาดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะปาดจนกระทั่งเราไม่เห็นแป้งขาวๆเนี่ยติดอยู่ที่ภาชนะแล้วนะคะถือว่าตัวน้ำกับตัวแป้งผสมเข้ากันได้ดีจนเห็นไม่เป็นสีขาวๆแป้งขาวๆติดอยู่ตามภาชนะแล้วก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะจากนั้นแล้วเราก็จะเอาไปแรปแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ไปทอดกินกันได้เลยนะคะก็จะเห็นว่ามันจะมีรูอยู่อย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปทอดกินกันเลยนะคะเราจะเห็นรูอากาศอยู่ข้างในนะคะเราต้องทำการคนอย่างนี้นะคะเพื่อเอารูอากาศออกเราก็จะได้แป้งปลาท่องโกะที่เนียนๆนะคะโอเคค่ะรูอากาศหายไปแล้วครับแล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มตัดทำเป็นตัวนะคะก็ต้องเอาแป้งโรยลงไปบนเขียงหรือว่าแผ่นภาชนะที่เราจะใช้ในการวางตัวปลาท่องโกะนะคะเราจะเริ่มทำทีละน้อยๆให้ดูก่อนเนาะตักออกมาเป็นส่วนๆอย่างที่เราอยากได้นะวางไปเอาแป้งโรยเบาๆข้างบนนะคะเพื่อไม่ให้มันติดมือแล้วก็ติดภาชนะที่เราใช้เนาะโอเคกิ้งไปกิ้งมาอย่างเบามือเราก็ตั้งน้ำมันไปแล้วนะคะน้ำมันที่ใช้เนี่ยจะอยู่ที่ไฟปานกลางไม่ให้ร้อนมากนะเพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาทอดแล้วเนี่ยมันจะไหม้เร็วเกินไปเพราะว่าเราต้องการให้ปลาท่องโกะเรากรอบนะคะตัดออกมาเป็นตัวนี้โอเคหลังจากที่เราตัดตัวปลาท่องโกะเป็นชิ้นๆแล้วนะคะแล้วก็แตะน้ำลงไปตรงกลางนะคะเพื่อที่จะประกบปลาท่องโกะเข้าด้วยกันนี้ก็จะกลายเป็นคู่แล้วนะแล้วก็ดึงตรงกลางแค่นี้นะคะพออย่าดึงแรงนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำมันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาปลาท่องโกะจะออกมาเป็นยังไงอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยเวลาทอดปลาท่องโกะก็คือว่าห้ามกลับด้านไปมาค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะอมน้ำมันนะคะก็ใช้ไฟปานกลางนะคะแล้วก็ค่อยๆรอไปเราได้แล้วนะคะยังไม่ได้ ขออีกนิดนึงขอให้มันเหลืออีกนิดนึงโอเคกลับได้แล้วค่ะเป็นสีเหลืองทองแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะพลิกด้านกลับกันนะคะนี่ก็ให้สีประมาณนี้นะคะถือว่าใช้ได้แล้วก็กรอบใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้ไปกินกันนะคะอันนี้เรียบร้อยไม่มีน้ำมันหยดลงแล้วโอเคเดี๋ยวให้ดูสีกันนะคะว่าออกมาแล้วสีออกมาประมาณไหนเราถึงเรียกว่าโอเคเสร็จแล้วนะคะปลาท่องโกะแล้วก็นมข้นค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยเนาะเอาตัวเล็กๆก่อนแล้วกันนะอุ้ยกรอบมากเลยอ่ะฟังเสียงดิโอเคจิ้มนมกรอบอ่ะ
ยอดค่ะ เดี๋ยวมาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ